สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพาไปทำเมนูขนมไทยนะคะซึ่งเป็นขนมไทยชาววังค่ะนั่นก็คือเมนูฝอยทองนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการทำนะคะก็ดูเหมือนจะยากแต่ว่าจริงๆไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะเพียงแต่จะต้องใช้ความปราณีตแล้วก็ความใจเย็นนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูฝอยทองนะคะก็จะมีไข่ไก่ค่ะไข่เป็ดน้ำตาลทรายน้ำเปล่าใบเตยค่ะน้ำมันพืชและกลิ่นมะลิค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูฝอยทองกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากการตอกไข่เพื่อที่จะแยกตัวไข่แดงออกมานะคะเราจะค่อยๆตอกปุ๊บแล้วรีบหงายขึ้นมาอย่างนี้ค่ะเพื่อให้มีน้ำค้างไข่อย่างนี้ค่ะตัวน้ำค้างไข่จะช่วยให้เส้นฝอยทองนะคะมีความนุ่มสวยนะคะจะได้ไหลออกมาเป็นสายสวยๆค่ะใครจะใช้เป็นไข่ไก่ล้วนก็ได้นะคะหรือไข่เป็ดล้วนก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าใส่ไข่เป็ดเยอะก็จะสีสวยหน่อยแต่ถ้าใส่ไข่ไก่อย่างเดียวเส้นมันก็จะขาดง่ายค่ะตอนนี้ก็ตอกไข่เสร็จจนหมดแล้วเราก็แยกน้ำค้างไข่เอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะเอาให้ไข่ขาวออกให้มากที่สุดค่ะใส่ไข่เป็ดเยอะๆนะคะมันก็จะสีออกมาสีสวยค่ะแยกไปเรื่อยๆจนหมดนะคะตอนนี้เราก็แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการกรองไข่กันค่ะเราก็จะใส่น้ำค้างไข่ที่เราแยกเอาไว้นะคะเพื่อช่วยให้ไข่ของเรานะคะนุ่มมากขึ้นก็ใส่น้ำมันค่ะเพื่อช่วยให้ตอนเราหยอดนะคะมันจะไหลออกมาเป็นสายสวยนะคะคนให้เข้ากันนิดนึงค่ะให้ไข่แตกตัวเวลาเรากรองผ้าขาวบางมันจะได้ไหลง่ายขึ้นพอเริ่มเข้ากันดีแล้วก็รวบผ้าอย่างนี้ค่ะแล้วก็บิดเหมือนบิดผ้าค่ะค่อยๆบิดจากข้างบนพอบิดจนหมดแล้วนะคะเราก็พักทิ้งไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนเมนูน้ำเชื่อมนะคะที่เอาไว้ต้มนะคะใส่น้ำลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะจริงๆแล้วนะคะน้ำเปล่าที่เราใช้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำลอยดอกมะลินะคะแต่ว่าปกติสมัยนี้นะคะน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยในมะลิมันจะมีสารเคมีเราจะเลือกเป็นกลิ่นมะลิแทนนะคะแล้วก็เป็นใบเตยนะคะเพิ่มความหอมค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค
นก็ตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะแล้วก็เอาใบเตยออกไปนะคะก็แนนก็ลดเป็นไฟอ่อนๆนะคะให้มีแบบเดือดปุดๆตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาหยอดฝอยทองกันค่ะก็ตักตัวไข่แดงนะคะใส่ในกระบวยค่ะวนเป็นวงกลมนะคะประมาณ 30-40 รอบนะคะวนไม่ต้องช้าต้องเร็วเกินไปนะคะให้เส้นกำลังพอดีค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้มให้ตัวไข่แดงนะคะสุกสักนิดนึงนะคะแล้วเราก็ใช้ไม้ดันนี่นะคะแล้วเราก็จะแกว่งในน้ำเชื่อมค่ะสัก 3-4 รอบนะคะให้เรียงเส้นสวยนะคะแล้วเราก็จะตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงค่ะเดี๋ยวน่าจะขอทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูฝอยทองค่ะเมนูขนมไทยๆนะคะที่คนรุ่นใหม่นะคะควรจะทำนะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ